ฉันรอปีตาอยู่ที่งานพิธีนายเรามีผลตรวจของเชอรีนมาแล้วเรากำลังจะแฉเชอรีนด้วยกันแต่ว่าเชอรีนรู้ตัวก่อนแล้วก็ตลบหลังเราได้ฉันบอกนายไปแล้วบอกหลายครั้งแล้วด้วยว่าเชอรีนท้องแต่ว่าไม่เลยนายไม่ยอมเชื่อฉันแต่ทันทีที่ฉันพูดชื่อปีตานายก็เชื่อทันทีถ้ามันบ้าถ้ามันบ้าบ้าจริงๆการแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นความรับผิดชอบและมันติดตัวเราไปตลอดชีวิตทำไมเราต้องยอมโดนกดดันแล้วแต่งกับเชอรีนเราไม่รู้จะเชื่อใครจะต้องห่างจากใครเราไม่รู้อีกแล้วว่าต้องเชื่อใจใครได้แล้วทำไมเราต้องยอมแต่งงานตั้งแต่แรกด้วยนะตอนแรกก็อยู่อย่างสบายอยู่แล้วแล้วทำไมเราถึงต้องมาทำลายชีวิตทำไมต้องเราทำลายชีวิตตัวเองเราทำลายชีวิตเราด้วยตัวเราเองเราทำลายชีวิตของเรานั่นคือความจริงลิขิตรักสายสัมพันธ์2จันทร์ถึงศุกร์เวลา2ทุ่มครึ่ง